วันนี้ก่อนประชุมครม.มีเรื่องฮือฮาฮะเพราะว่านายกเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับวันนี้ให้สัมภาษณ์ฮะได้มีการเชิญผู้บริหารธนาคารพาณิชย์ยักษ์ใหญ่ฮะ4 แห่งก็ประกอบไปด้วยกสิกรแบงก์กรุงเทพแบงก์กรุงไทยแล้วก็ไทยพาณิชย์นะวันนี้นายกนี่เปิดเผยว่าก็เชิญมาพูดคุยกันเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะเพราะผลประกอบการของแบงก์ใหญ่ๆเนี่ยออกมาในแข็งแกร่งมากนะแต่ในขณะเดียวกันประชาชนยังมีปัญหาเดือดร้อนอยู่นะแล้วก็ปัญหาดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะจึงได้ขอร้องนะให้ดูแลเรื่องดอกเบี้ยไปฟังรายละเอียดจากนายกฮะพอดีได้คิวพร้อมกันเมื่อเช้าท่านเห็นว่าผมเชิญแบงก์ใหญ่4 แบงก์เข้ามาคือธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์เข้ามานะครับก็มาพูดคุยเรื่องปัญหาเศรษฐกิจทั่วๆไปนะครับแล้วก็พูดคุยกันว่าสถาบันการเงินมีความแข็งแกร่งมากจากผลประกอบการที่ออกมานะครับแล้วก็ผมก็เรียนให้ทุกท่านทราบว่าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางก็แล้วแต่จะคิดเองว่ากลุ่มเปราะบางนี่คืออะไรจะเป็น SME หรือจะเป็นรายย่อยมีปัญหาเรื่องดอกเบี้ยสูงนะครับผมก็ได้มีการขอร้องพูดคุยกันแบบคนที่รู้จักกันมาทุกคนรู้จักกันมา10 กว่าปี20 ปีทั้งนั้นตั้งแต่อยู่ในวงการมาก็มาขอร้องทั้ง4 ท่านว่าขอให้ทางพิจารณาดูแลเรื่องดอกเบี้ยบ้างนะครับก็ท่านก็รับปากว่าเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันนะครับรัฐบาลเราเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องปัญหาเรื่องดอกเบี้ยตรงนี้ก็เลยเชิญมาเมื่อเช้าเชิญมาตั้งแต่ช่วงวีคเอนด์ละนะครับพอดีได้คิวพร้อมกันเรื่องนี้ก็อยากจะคุยพร้อมกันให้มีความเสมอภาคเท่าเทียมนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการแข่งขันทางด้านธุรกิจหรือว่ามาชิงดีชิงเด่นใครลดมากลดน้อยไม่ใช่หรอกผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็เราดูซิว่าสามารถช่วยเหลือกันได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับทุกท่านก็กำลังคงคุยกันแล้วก็คงมีอะไรออกมานะครับก็พูดภาษาชาวบ้านว่าให้แบงก์ใหญ่4 แบงก์ที่กำไรดีผลประกอบการไตรมาสแรกเนี่ยกำไรสูงเนี่ยให้ช่วยลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อลดต้นทุนชีวิตของชาวบ้านหน่อยกำไรสุทธิของแบงก์พาณิชย์อันนี้งวด3 เดือนแรกของปีนี้นะฮะที่เรารายงานไปเมื่อวานนะครับที่เราตั้งข้อสังเกตว่าโอ้ดีกำไรแข็งแกร่งมากแล้วมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องดอกเบี้ยด้วยปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนายกเชิญแบงก์ใหญ่มา4 แบงก์ก็คือแบงก์กรุงเทพไทยพาณิชย์กสิกรไทย3 แบงก์นี่คือเอกชนแล้วก็มีกรุงไทยเนี่ยที่กระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่นะสำหรับธนาคารกรุงเทพจะเห็นได้ว่ากำไรไตรมาสแรกนะฮะ1523 ล้านนะ3 เดือนแรกนะฮะแล้วก็เคแบงก์กสิกรเยอะสุดฮะ13,485 ล้านนะ3 เดือนแล้วก็ SCB X นะฮะก็คือ 11,281 ล้านแล้วก็กรุงไทย 11,078 ล้านพูดง่ายๆคือนายกล็อกเป้าไปที่4 แบงค์ที่กำไรไตรมาสแรกสูงสุดเกิน10,000 ล้านก็เชิญเข้ามาแล้วก็เปิดเผยว่าทั้ง4 ธนาคารรับปากว่าจะไปดูแลนะแต่ยังไม่ได้ให้คำตอบว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะไปฟังนายกพูดเพิ่มเติมตอนท้ายได้ให้คำตอบหรือระยะเวลาไหมคะว่าไม่มีครับไม่มีครับเรื่องนี้เป็นการให้เกียรติกันแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกันมาเกือบ20 ปีแล้วรู้จักกันมาดีนะครับผมว่าเยอะมองตาก็รู้ใจว่าเราต้องการอะไรซึ่งกันและกันนะครับเขาทำได้แค่ไหนก็คงแค่นั้นผมก็คงไม่ไปกดดันอะไรนะครับผมก็ต้องให้เกียรติทั้ง4 ท่านด้วยเหมือนกันแต่แนวโน้มการพูดคุยน่าจะค่อนข้างดีก็ดีครับเป็นบรรยากาศไปได้ด้วยดีครับมีพูดคุยกันดีครับนะครับเดี๋ยวคอยนิดนึงแล้วกันนะครับก็ขอให้ท่านมีเวลาไปพิจารณาทั้งระบบว่าควรจะต้องทำอย่างไรนะครับโดยเน้นไปที่กลุ่มเปราะบางนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือซึ่งก็ผมถ้าเวลาเหมาะสมที่ผมจะเรียกท่านที่จะเรียกเชิญท่านมาพูดคุยกันตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าระยะเวลาที่จะปรากฏผลเป็นปลายเปิดอยู่ทีนี้ความเห็นผมนะอันนี้ด้วยความเคารพทั้ง4 แบงค์ด้วยแล้วก็นายกด้วยคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการขอความร่วมมือขอความเห็นใจนะแต่ถ้าทั้ง4 แบงค์มีแนวทางที่เป็นรูปธรรมออกมาเนี่ยก็ควรจะได้รับเสียงชื่นชมแต่ในขณะเดียวกันถ้าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรออกมาคนที่ต้องรับผิดชอบคือนายกรัฐมนตรีนะครับนายกก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นเพียงการเชิญนายแบงค์มาเพื่อสร้างภาพว่าได้มีการพูดคุยแล้วเป็นประเด็นข่าวเป็นการจุดพลุอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาจุดพลุอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้คนมีความหวังแต่ไม่เห็นผล
แต่ไม่มีผลนะฮะอันนี้จะถูกกล่าวหาทันที ถ้าไม่มีผลออกมานะ เพราะอะไรครับ ผมท้าทายท่านนายกเลย ถ้าเรื่องนี้มีผลจริงนะแสดงว่าเครดิตของรัฐบาลเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเจรจาพูดคุย เพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยรัฐบาลนายกลุงตู่ท่านผู้ชมจำได้ไหมยุคที่โรงกลั่นมีกำไรเยอะๆมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้วิธีให้เจรจากับโรงกลั่นเอกชนว่าให้แบ่งกำไรบางส่วนเอามาช่วยลดราคาค่าน้ำมันในประเทศบ้างได้ไหมแล้วตอนนั้นก็มีการไปเจรจาพูดคุยกันอยู่หลายรอบนี่ข่าวเก่านะค่ะอันนี้ข่าว1 กรกฎาคม ปี 65หลังจากการเจรจาแล้วหลายรอบคุณสุพัฒนพงษ์รองนายกในขณะนั้นบอกว่าในเดือนกรกฎานี้น่าจะได้ข้อสรุปการเจรจาโรงกลั่นน้ำมันจะรวยคนเดียวไม่ได้ต้องดูผู้บริโภคและคนรอบข้างด้วยคือจนถึงขณะนี้ยังไม่ปรากฏว่าผลการเจรจานั้นเป็นอย่างไรตอนนั้นเนี่ยมีแนวคิดมีข่าวถึงขนาดว่าโรงกลั่นจะบริจาคเงินนะแล้วไม่ใช่บาท2 บาทนะรวมแต่ละแห่งเนี่ยเป็นหมื่นล้านนะเพราะกำไรมหาศาลมากปีนั้นค่ะสุดท้ายเวลาผ่านไปคนก็ค่อยๆลืมเรื่องก็หายไปค่ะความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมจึงขออนุญาตท้าทายเลยถ้านายกทำเรื่องนี้ได้นะแล้วแบงก์4 แบงก์ลดดอกเบี้ยช่วยชาวบ้านได้จริงเป็นมูลค่าเท่าไหร่ท่านแถลงเลยแล้วถ้าทันได้จริงจะยกนิ้วให้เลยขนาดยุครัฐบาลลุงตู่เจรจากับโรงกลั่นสุดท้ายแล้วยังไม่ปรากฏผลว่าเป็นยังไงนะอันนี้ต้องขออนุญาตบอกว่ายังไม่ปรากฏผลว่าเป็นยังไงเพราะเรื่องมันหายไปเลยตอนนี้ผมกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเรื่องนั้นมันเป็นยังไงถ้ายุคลุงตู่ทำไม่ได้แล้วยุคนายกเศรษฐาทำได้ ถือว่าเจ๋งเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับปากท้องของคนที่เป็นลูกหนี้ถ้าทำได้จริงนะแล้วก็เรื่องอัตราดอกเบี้ยนะฮะวันนี้ภาคเอกชนนี่ออกมาพูดคุณสนั่น อังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกรณีที่นายกพูดคุยกับในแบงค์นี่แหละครับทางภาคเอกชนมองยังไงฮะเรื่องนี้เกี่ยวกับทางรัฐบาลนี้ก็ดูแลเรื่องทางด้านการคลังนะก็ผมว่าต้องรู้ว่าบทบาทก็คือจะทำอย่างไรถึงเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นเยียวยานะครับการเยียวยาประชาชนแต่สิ่งที่ผมว่าด้านการเงินต้องปล่อยให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะซึ่งเขาดูแลอยู่แล้วก็เป็นองค์กรอิสระอยู่แล้วซึ่งผมคิดว่าส่วนนี้จะต้องไปปรึกษานะครับในเชิงลึกอีกครั้งหนึ่งส่วนธนาคารที่เขาสามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้นะครับก็ผมว่าเขาเป็นสิ่งที่ดีเพราะผู้ประกอบการเองก็อยากจะเห็นนะว่าได้มีการลดดอกเบี้ยเพราะเป็นการลดภาระกันผมว่าเพราะว่าแบงค์ที่นายกเชิญมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบงค์พาณิชย์นะแต่ถ้าพูดถึงดอกเบี้ยนโยบายภาพรวมนโยบายการเงินอย่างที่คุณสนั่นพูดก็จะเป็นกนง.แบงค์ชาติที่ดูแลซึ่งดอกเบี้ยนโยบายนี่มติล่าสุดกนง.ก็คือมีมติไม่เอกฉันท์คงดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ 2.5% ซึ่ง K-Research เนี่ยเป็นภาคเอกชนที่มองว่ากนง.มีโอกาสปรับลดดอกเบี้ยนโยบาย 1-2 ครั้งในเดือนมิถุนายนแล้วก็สิงหาคมปีนี้ฮะนะแต่นี่บทวิเคราะห์นี้ออกมาก่อนสถานการณ์ล่าสุดนะสถานการณ์ล่าสุดคืออะไรค่าเงินบาทอ่อนดอลลาร์แข็งปรี๊ดเลยซึ่งถ้าเกิดลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมีผลที่ทำให้เงินเนี่ยไหลออกแล้วยิ่งค่าเงินบาทจะยิ่งอ่อนมากขึ้นไปอีกตรงนี้จะเป็นแรงกดดันที่ทำให้การลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอาจจะต้องชะงักแล้วมันจะไปกระทบกับการนำเข้าด้วยไงคะอันนี้สถานการณ์เปลี่ยนนะจากเดิมเนี่ยน่าจะลดแน่ๆแต่คราวนี้ยังจะลดอยู่หรือเปล่ามีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวไงโดยเฉพาะเรื่องค่าเงินบาทแต่ถ้าลดได้กลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และประชาชนทั่วไปที่เป็นหนี้เพราะว่าดอกเบี้ยของแบงก์พาณิชย์ก็ต้องลดตามนะมันมีทั้งได้และเสียนะอันนี้คือเรื่องภาพใหญ่เศรษฐกิจมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ